คือหนึ่งคนขับรถนะซึ่งมาแทนคนขับรถจริงๆนะคนบอกเขาไม่ว่างผู้ชายคนนี้ก็มาอาสาขับรถให้แล้วพาเสมียนไปเบิกเงินที่ธนาคาร3,500,000 บาทเพื่อจะให้เจ้านายเอาไปจ่ายเงินเดือนพนักงานหรือว่าลูกน้องแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเพราะมีผู้ชายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาประกบแล้วเหมือนกับไปต่อว่าคนขี่รถตู้คนขับรถตู้บอกมาชอบยุ่งเรื่องของแฟนคนอื่นใช่ไหมมาชอบกิ๊กกักอะไรใช่ไหมแล้วเถียงกันต่อยกันนะฮะจมูกได้แตกเลยนะผู้ชายคนขับรถตู้หลังจากนั้นผู้ชายคนตู้วิ่งหนีไอ้ผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาเอากระเป๋าซึ่งมีเงิน3.5 ล้านแล้วขับหนีไปเลยทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรกันขึ้นตอนแรกก็นึกว่าเรื่องของชู้สาวหึงหวงกลับกลายเป็นว่าชิงเงิน3 ล้านกว่าเลยลองไปดูเหตุการณ์ฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับภาพที่พลเมืองดีเขานั่งกินข้าวกันอยู่แล้วบังเอิญเจอเหตุการณ์นี้เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ก็ได้เป็นหลักฐานออกมาครับว่าชายคนที่มาก่อเหตุแต่งกายเป็นไรเดอร์ครับรูปร่างค่อนข้างอวบหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้างๆรถตู้สีขาวซึ่งเป็นรถของบริษัทผลิตไม้แปรรูปเพื่อทำเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเปิดประตูด้านคนขับแล้วเอาปืนที่เขาพกมาตีหัวพนักงานขับรถพัวเข้าไปพนักงานขับรถอายุ24นะฮะจากนั้นพนักงานขับรถตู้คันนี้ก็วิ่งลงจากรถตู้ชาวบ้านก็คิดว่ามันต้องเป็นเรื่องหึงหวงชู้สาวกันแน่ๆเพราะมีการตะโกนแบบรักกันเหรอรักกันมากเหรออะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งครับก็คือระหว่างเกิดเหตุพนักงานหญิงที่มาเบิกเงินกับพนักงานคนขับรถตู้ก็ไม่ได้ส่งสัญญาณว่ากำลังจะถูกปล้นนะฮะพอคนขับรถตู้วิ่งหนีคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามเพื่อจะทำร้ายแต่คนอยู่ตรงนั้นเยอะไงฮะคนร้ายก็เลยวกกลับมาที่รถตู้แล้วคว้ากระเป๋าเงินไปแล้วข้างในมีเงินสดอยู่3,500,000 บาทแล้วหนีเลยหนีไปทางซอยหลังเทศบาลบ้านบึงชลบุรีครับนะฮะจังหวะนั้นเองครับพนักงานหญิงก็เห็นว่าคนร้ายหนีไปละก็เลยลงมาจากรถตู้แล้วตะโกนบอกช่วยด้วยนี่เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นห่างจากสภ.บ้านบึงแค่ 400-500 เมตรเท่านั้นเองปรากฏว่าคนร้ายที่แต่งกายเป็นไรเดอร์ไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายกลางวันแสกๆเลยหลังจากนั้นตำรวจก็เลยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันทีนี่เขาไปเจอหลักฐานไปเก็บลายนิ้วมือแฝงอะไรต่อมีอะไรนะฮะแล้วก็ไปเจอปืนพกสั้นที่ตกอยู่ระหว่างที่นั่งคนขับ1 กระบอกเป็นปืนปลอมนะฮะสภาพแตกไปแล้วครับนะตำรวจบอกว่าน่าจะซื้อจากร้านทุกอย่าง20 บาทด้วยนะแล้วก็จุดที่เป็นจุดที่นั่งของคนขับพบแว่นตาสีดำและหมวกก็เลยเก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานครับเราสอบถามพนักงานการเงินของบริษัทที่มาเบิกเงินชื่อว่าคุณประภาพรบุญมีสนมอายุ29 ปีครับเธอบอกว่าเธอมาเบิกเงินที่ธนาคาร3,500,000 บาทครับหลังจากเธอเบิกเงินจากธนาคารแล้วเธอก็เดินมาที่รถเธอบอกว่าจู่ๆคนร้ายขี่รถมาที่เป็นไรเดอร์นะครับคุณผู้ชมครับพูดกับคนขับรถของเธอว่ามึงชอบเมียชาวบ้านมากใช่ไหมก่อนจะชกต่อยคนขับรถพร้อมกับชักปืนออกมาคนขับรถตู้จึงวิ่งหนีครับหลังจากนั้นคนร้ายก็เลยคว้าเอากระเป๋าเงินไปเธอบอกว่าตัวเธอพยายามแย่งกระเป๋าจากคนร้ายแล้วแต่ไม่สำเร็จครับส่วนพนักงานขับรถตู้ครับชื่อว่านายกฤษพัฒน์สุรกุลครับบอกว่าตอนเขากำลังจะปิดประตูรถตู้คนร้ายที่เป็นไรเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์มาคว้าประตูรถตู้ไว้แล้วใช้ปืนจี้ซึ่งสุดท้ายเป็นปืนปลอมนะครับพูดเชิงว่ามึงมายุ่งกับแฟนกูแล้วคนร้ายก็ดึงเสื้อแล้วก็ต่อยเข้าที่จมูกและคิ้วได้รับบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ที่แขนขวามีรอยข่วนเป็นแผลด้วยซึ่งคนขับรถตู้บอกว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยพัวพันกับใครและสาเหตุที่วิ่งหนีเพราะว่าก็เห็นว่าคนร้ายมีปืนและไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุครับเราไปฟังเสียงของคนขับรถตู้ครับดูจากคลิปมันมีคนถ่ายคลิปได้ทำไมเราไม่ค่อยสู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมถีบเขาแล้วครับผมถีบแล้วครับถีบตรงแขนก่อนตอนที่เขาจี้แล้วผมก็ถีบตอนรถเขาล้มเราเคยมาเรามีข้อสงสัยตรงนี้ไหมว่าเราไปพัวพันกับใครอะไรไม่มีครับพี่ผมขอโทษนะคือถ้าดูจากคลิปหลายคนอาจจะไม่เห็นข้างหน้าไงแต่เขาเห็นข้างหลังเขาเห็นดูเหมือนว่าทำไมโดนปล้นซะขนาดนี้เงินเป็นล้านทำไมไม่สู้ซะหน่อยอยากจะบอกสู้แล้วครับพี่เขามีอาวุธปืนด้วยครับพี่ได้คุยกับผมก็กลัวแล้วก็ตกใจด้วยแล้วน้องผู้หญิงก็เลยหนีครับคนขับรถตู้บอกด้วยนะฮะว่าตัวเองทำงานที่บริษัทแห่งนี้มาเกือบ1 ปีแล้วก็จะขับรถตู้พาคุณประภาพรมาเบิกเงินไม่บ่อยนะ
นะฮะเฉพาะวันที่พนักงานขับรถเขาไม่ว่างก็อาสาขับมาให้ โดยบริษัทอยากจะให้มาเบิกเงินทุกวันที่ 5 และวันที่ 20 ของเดือนยืนยันว่าไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับการชิงเงินในครั้งนี้ขอร้องว่าอย่ามาด่าตนเองเพราะตัวนี้เครียดมากและตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะเจ็บไปด้วยครับส่วนทางด้านเจ้าของร้านผัดไทยครับที่อยู่ในเหตุการณ์ผมจะเห็นหมดอ่ะคุณจารึกนะฮะแกก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกนึกว่าเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันแทบดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นการชิงเงิน3 ล้านกว่าเนี่ยเพราะผู้หญิงไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรแบบดังจนแบบกรี๊ดอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่พูดว่าหนูไม่รู้จักเขาเลยมันมีอะไรมากกว่านั้นหนูไม่ใช่เมียเขาพูดประมาณนี้นะครับอันนี้คือคุณจารึกคือเจ้าของร้านผัดไทยที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุอ่ะลองฟังดูครับแต่ผู้หญิงจริงๆแล้วก็ต้องพูดขึ้นมาว่าหนูโดนป้อนหนูโดนจี้อะไรสักอย่างเขาช่วยไหมหนูไม่รู้จักเขาเลยมันมีอะไรมากไปกว่านั้นหนูไม่ใช่เมียเขาผมเลยงงเลยอย่างเราก็บอกเราก็เลยมองว่าเป็นเรื่องผัวเมียดูไม่ออกว่าเป็นป้นใช่เงินนั่ง3 ล้านใช่ก็มันอยู่ในรถไงคือไม่ได้เห็นอะไรคือลักษณะเราเห็นยุกกันอยู่ยุกแล้วมันเสียงดังขึ้นไงเฮ้ยมีอะไรวะก็วิ่งมาดูกันเฮ้ยมีอะไรวะเฮ้ยมึงจะทำผู้หญิงผมก็บอกเฮ้ยทำงี้ได้ไงนี่คือเมื่อวานนี้นะฮะทางด้านของนะฮะคุณณฤพลอาจหาผู้สื่อข่าวของเราก็ไปลงพื้นที่มาแล้วก็ได้ภาพกล้องวงจรปิดตัวสำคัญครับซึ่งจะเห็นภาพคนร้ายที่เป็นไรเดอร์เนี่ยนะฮะขณะก่อเหตุชัดเจนช่วงเวลาประมาณ 11:37 นาที 49 วินาทีฮะจะเห็นรถตู้ของพนักงานซึ่งพนักงานชายเนี่ยขับมาจอดด้านหลังธนาคารหลังจากส่งพนักงานผู้หญิงไปเบิกเงินแล้วก่อนที่พนักงานชายจะเดินตามหลังขึ้นไปเบิกเงินที่ธนาคารเวลา 11:40 นาทีจนกระทั่งประมาณ 11:51 นาที 42 วินาทีครับพนักงานของบริษัทพอคุณประภาพรเธอเบิกเงินมา3 ล้าน 5 แสนแล้วก็ถือถุงเงินออกมาจากด้านหลังของธนาคารโดยมีพนักงานชายเดินนำหน้าส่วนพนักงานหญิงคือคุณประภาพรเนี่ยเธอเดินอยู่ตามหลังถูกไหมครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์แต่งชุดไรเดอร์วนรถตามมาแล้วก็เฝ้ามองอยู่ด้านหลังของธนาคารรอให้เหยื่อเนี่ยเดินมุ่งหน้าไปที่รถตู้ก่อนหลังจากนั้นคนร้ายขี่รถประกบข้างรถตู้แล้วก็เริ่มลงมือก่อเหตุทำร้ายพนักงานชายบริเวณประตูรถแล้วก็ไล่ทำร้ายเนี่ยนะฮะก่อนจะวิ่งกลับมาเพื่อชิงถุงเงินที่วางอยู่ในรถแล้วก็หลบหนีไปในเวลา 11:53 นาที 39 วินาทีสรุปแล้วไรเดอร์หรือว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้เวลาในการชิงเงินไป3 ล้านกว่าเนี่ยนะครับแค่16 นาทีเท่านั้นเองแต่หลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือแม้แต่ภาพจากวงจรปิดหรือแม้แต่ภาพจากพลเมืองดีที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยนะฮะตำรวจสงสัยว่าน่าจะเป็นการจัดฉากทะเลาะกันหรือเปล่าเพื่อชิงเงิน3 ล้านกว่าซึ่งตัวละครมี3 คนเท่านั้นนะเหตุการณ์นี้มีคนขับรถตู้มีคุณประภาพรที่เป็นพนักงานผู้หญิงแล้วก็มีไรเดอร์ที่เป็นคนร้ายก็ไม่แน่ใจนะครับปกติคนโดนจี้ชิงทรัพย์ปล้นเงินน่ะจะมีอากัปกิริยายังไงต้องร้องขอความช่วยเหลือแบบไหนเหมือนเจ้าของร้านผัดไทยที่เขาบอกว่าต้องตะโกนโวยวายสิว่าจี้ชิงปล้นจี้ชิงเงินไปไม่ใช่เขาก็นึกว่าเป็นเรื่องผัวเมียน่ะตำรวจก็เลยสงสัยจัดฉากหรือเปล่าก็พยายามจะเค้นถามคนขับรถตู้แล้วก็คุณประภาพรว่ารู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคนขับรถตู้ยืนยันว่าไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆแต่สงสัยตรงที่ว่ามันมีข้อพิรุธหลายอย่างนะเราลองไปเขาเรียกรวบรวมมาว่าพิรุธเนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรได้บ้างอย่างพิรุธแรกก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องผัวเมียมีชู้หรือหวังชิงเงินกันแน่ซ้อนกันอยู่ครับพิรุธที่2คือหากเป็นเรื่องผัวเมียมีชู้ทำไมต้องให้ไรเดอร์มาทำร้ายร่างกายแล้วรู้ได้ยังไงว่าในรถมันมีกระเป๋าแล้วใส่เงินสด3.5 ล้านใช่นี่ฮะแล้วก็อีกพิรุธหนึ่งฮะอย่างที่ทุกคนพูดถึงตอนถูกจี้ชิงเงินทำไมฝ่ายหญิงไม่ร้องขอความช่วยเหลือก็นั่นน่ะสิแล้วที่สำคัญคุณรู้ได้ยังไงว่าบริษัทเนี้ยทุกวันที่5และ20เขาจะมาเบิกเงินเดือนละ2 ครั้งแบบเนี้ยตำรวจสงสัยฮะนี่มันบังเอิญหรือตั้งใจหรือเปล่าแล้วเหมือนกับพ่อค้าขายผัดไทยสงสัยอีกเหมือนกันบอกที่ไม่ร้องขอความช่วยเหลือหนูไม่ได้รู้จักเขาเลยมันมีอะไรมากกว่านั้นหนูไม่ใช่เมียเขาคือพยายามจะอธิบายให้คนรอบข้างเข้าใจว่าที่คนร้ายบอกว่าไปชอบไปมีกิ๊กกันใช่ไหมไปบอกกับคนขับรถบ้านอย่างนั้นเอาล่ะครับผู้หญิงบอกไม่เกี่ยวผู้หญิงบอกไม่เกี่ยวแต่วันนี้เมื่อวานนี้คุณณฤพลไปวันนี้คุณเนมพานุพงศ์สุรภาพครับผู้สื่อข่าวเราไปสอบถามตำรวจสืบสวนสพ.บ้านบึงครับเมื่อแกะรอยจากกล้องวงจรปิดและเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีพบว่ารถจักรยานยนต์ของคนร้ายเจอแล้วนะฮะจอดทิ้งในไร่อ้อยครับสภาพคือทิ้งน้ำครับอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ 3-4 กิโลเมตรก่อนจะมีรถกระบะมาขับและรับตัวไรเดอร์รายนี้ไปผู้ก่อเหตุที่เป็นไรเดอร์ยังจับไม่ได้ฮะ
ส่วนคุณประภาพรที่ตอนแรกเธอบอกเธอไม่รู้ไม่เห็น ล่าสุดตำรวจสภบ้านบึงบอกว่า ยั เธ งไง อยอมรับสารภาพแล้วครับ เธออยู่เบื้องหลังการจี้ชิงเงินครั้งนี้ครับ แล้วพอไปตรวจสอบ คุณประภาพรเป็นญาติกับคนร้ายที่ก่อเหตุ อ้าว ตอนนี้กลายเป็นคุณประภาพรกลายจากพนักงานเป็นคนร้ายไปแล้วนะฮะตำรวจเลยต้องสอบคุณประภาพรเพื่อขยายผลครับ โดยคาดว่าช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจสภบ้านบึงจะมีความคืบหน้าทางคดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะคนร้ายที่เป็นไรเดอร์ คือไม่เราคงไม่โทษบริษัทนะฮะต้องโทษที่ตัวบุคคล เกี่ยวข้องกับคุณประภาพรอย่างไร เพราะคดีนี้ตำรวจบอกมันมีพิรุธตั้งแต่แรกแล้วอะว่าทำไมถึงรู้ว่ามีเงินทำไมถึงมาเวลานี้ทำไมถึงรู้ว่าต้องมาเบิกเงินวันที่5 ถึง 20 มีพฤติการแบบนี้ คือมันเหมือนรู้อะนะฮะเดี๋ยววันนี้เราตามความคืบหน้าต่อนะฮะเพราะหลายคดีเราเคยเล่าไป จี้ชิงเงินสุดท้ายบางทีรู้เห็นกันเองนะครับ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง 8